มากับพระเจ้ากันก่อนนะคะให้เราทุกคนที่จะร่วมใจกันอธิษฐานค่ะข้าแต่พระบิดาเจ้าให้ไว้สิ่งที่ช่วยข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำที่มาจากพระองค์พระเจ้าทรงมีในชีวิตของเราในทุกๆวันและจนถึงในเช้านี้ที่เราทุกคนได้มาในที่แห่งนี้เพื่อที่เราจะใช้เวลาที่เราจะมีการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และที่ทรงสัมพันธ์พระเจ้าของเราทุกคนและที่เราจะเป็นไปด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในการสการพระองค์เราขอทุกเสียงประเพณีการจัดนี้เป็นที่ทำให้เกิดแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวเราขอมอบทุกสิ่งทุกอย่างในอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะแล้วนี้ก็ขอเราทุกคนที่ใจเย็นขึ้นนะคะจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกันนะคะในบทเพลงแรกเราจะร้องเพลงที่มีชื่อว่าไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลด้วยกันนะคะ
สวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็เป็นไปในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงโปรดด้วยความรักข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์โดยทั่วบรรดาผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นะและขอยังนำข้าพระองค์เข้าไปในความรอดขอให้คนสัตย์ซื่อชั่วร้ายเป็นว่าราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนในการดำเนินพระสุอาเราเป็นสิ่งดีในการพระเจ้าด้วยกันนะคะนะคะปฐมกาลบทที่1ข้อที่26ถึงข้อที่31นะคะเราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ1 2 3แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามแบบของเรา
จึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงพระเจ้าทรงอวยพรพวกเขาตรัสกับพวกเขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในท้องฟ้ากับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมดพระเจ้าตรัสว่าดูนี่เราให้เมล็ดพืชที่มีเมล็ดทุกชนิดซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดินและต้นไม้ผลทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้าเป็นอาหารของเจ้าไฝ่สัตว์ทั้งหมดบนแผ่นดินนกทั้งปวงบนท้องฟ้าและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดบนแผ่นดินคือสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจนั้นเราให้พืชเขียวสดทั้งปวงเป็นอาหารเพื่อเป็นดังนั้นพระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ดูสิทรงเห็นว่าดียิ่งนักมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่6เวลานี้เราก็จะมารับฟังพระสัจธรรมของพระเจ้าผ่านทางอาจารย์ดิฉันนะคะขอเชิญอาจารย์ 우리 옆에 사람들하고 인사 나누러 가겠습니다. เดี๋ยวให้เราทักทายคนข้างๆของเรานะครับด้วยกันว่า 네, 샬롬. ชาโลมครับบอกว่าชาโลม 지난 시간에 이어서 천지 창조하신 하나님의 역사에 대해서 조금 생각해 보고자 합니다. ในครั้งที่แล้วนะครับอาจารย์ได้แบ่งปันถึงเรื่องการทรงสร้างครั้งที่1ไปแล้วใช่ไหมครับ 하나님은 제일 첫째 날 빛을 만들었습니다. ในการทรงสร้างของพระเจ้าวันแรกนะพระองค์ทรงสร้างแสงสว่างเป็นอย่างแรกในวันที่1ใช่ไหมครับ 둘째 날에는 하늘을 만들었어요. วันที่2นะครับพระองค์ได้ทรงสร้างอะไรฟังสิสร้างอะไรเอ่ยท้องฟ้าใช่แล้วครับพระองค์ทรงสร้างท้องฟ้า 셋째 날에는 땅과 바다를 나누시고 모든 식물들을 나게 해주셨습니다. และในวันที่3พระองค์ทรงสร้างอะไรเอ่ยใช่แล้วครับพระองค์ทรงสร้างพื้นแผ่นดินและทะเลนะครับและให้ทรงเกิดพืชผลทุกชนิด 그리고 넷째 날에는 태양과 달과 별들을 만드셨습니다. และในวันที่4พระองค์ทรงสร้างอะไรตอบดังๆหน่อยเด็กๆพระอาทิตย์และดวงจันทร์และดวงดาวใช่ไหมดูบนรูปเลย 다섯째 날에는 하나님께서 바다의 온갖 물고기와 하늘을 나는 새들을 만들었습니다. และในวันที่5พระองค์ทรงสร้างอะไรครับใช่แล้วสร้างสัตว์และมนุษย์บนโลกใบนี้นั่นเอง 여섯째 날은 하나님께서 땅의 모든 동물과 사람들을 창조하셨습니다. และในวันที่6พระองค์ทรงสร้างสัตว์ทุกชนิดและมนุษย์บนโลกแล้ววันที่5ครับสร้างสัตว์ในทะเลในโลกในอากาศเนาะ 그리고 일곱째 날에 하나님께서 모든 창조를 마치시고 쉬셨어요. 만드신 모든 것을 축복하셨습니다. และในวันที่7นะครับพระองค์ทรงพักผ่อนหลังจากการเสร็จสิ้นการทรงสร้างทั้งหมดนะครับในวันที่7พระองค์ทรงอวยพรให้เป็นวันที่บริสุทธิ์ 오늘이 그 일곱째 날을 기념하는 날입니다. และในวันนี้ในตลอดสัปดาห์มาวันนี้คือวันที่7ของสัปดาห์ใช่ไหม 창세기 1장 1절을 함께 읽어보도록 เดี๋ยว 하겠습니다. เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับจากปฐมกาลบทที่1ข้อที่1ด้วยการอ่านดังๆ1 2 3 1절을 보면 하나님께서 세상을 창조하셨다고 하는데 어떻게 창조하셨나요? แล้วจากพระวจนะในตอนนี้ใช่ไหมครับเราเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างโลกและพระองค์ทรงสร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้อย่างไร 말씀으로 창조하셨다고 했습니다. ใช่แล้วนะพระองค์ทรงสร้างโดยการตัดสั่งแค่นั้นเอง 그래서 하나님이 창조하신 것이 무엇일까요? แล้วพระเจ้าทรงสร้างอะไรไปบ้างพระเจ้าทรงสั่งให้เกิดอะไรบ้าง 아까 우리가 그림에서 봤지만 첫 번째로 창조하신 것은 우주의 기본적인 요소인 시간, 공간, 물질을 만드셨고 ใช่แล้วครับสิ่งแรกที่พระเจ้าทรงสร้างทรงสั่งให้เกิดนั่นก็คือจักรวาลและเวลาพื้นที่และก็สิ่งต่างๆนั่นเอง 두 번째는
물고기와 새와 같은 동물들을 만드셨고요. และสิ่งที่สองที่ให้เกิดขึ้นนั่นก็คือปลาในทะเลและนกในอากาศ 그리고 세 번째는 사람을 창조하셨습니다. สิ่งที่สามที่ทรงสร้างให้เกิดขึ้นนั่นคืออะไรคือมนุษย์เรานั่นเอง 창세기 1장 11절을 함께 같이 읽어보도록 เดี๋ยว 하겠습니다. ให้เราอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่11ด้วยกันนะครับเอาพร้อมกันอ่านด้วยกัน1 2 3 여기에서 우리가 발견해야 할 중요한 내용은 식물에 대해서는 창조라는 표현이 사용되지 않았습니다. 내라하시니라고 표현하고 동물에서는 내라하시니라는 말과 창조라는 말을 함께 쓰이고 있습니다. ฉะนั้นครับสิ่งสำคัญที่เราควรสังเกตในจากพระวจนะในตอนนี้ก็คือสำหรับพืชพระคัมภีร์ใช้คำว่าจงเกิดแต่ว่าไม่ได้ใช้คำว่าทรงสร้างขึ้นใช่ไหมครับแต่ในสำหรับสัตว์พระองค์ทรงใช้คำว่าทั้งจงเกิดและทรงสร้าง 그 차이는 동물에게는 식물에 없는 혼, 즉 감정을 가지고 있다는 것입니다. ความแตกต่างก็คือสัตว์มีจิตวิญญาณแต่พืชไม่มีนั่นเอง 창세기 1장 27절을 함께 읽어보도록 하겠습니다. ดังนั้นเราอ่านในปฐมกาลบทที่1ข้อที่27ด้วยกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วอ่านด้วยกัน1 2 3 하나님은 사람을 창조하실 때 하나님의 형상을 따라 창조하셨습니다. เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นะครับพระเจ้าได้ทรงสร้างเราขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ 하나님이 동물을 만드실 때에 식물에는 없는 혼을 만드시고 동물을 창조하신 것 같이 하나님께서는 인간을 창조하실 때 동물에게는 없는 하나님의 형상, 즉 영혼을 사람에게 주셨습니다. เหมือนกับที่พระเจ้าทรงสร้างจิตวิญญาณนะครับให้กับสัตว์ซึ่งพืชไม่มีพระองค์ได้ทรงประทานพระฉายาให้แก่มนุษย์ซึ่งสัตว์ไม่มีเหมือนกัน 어떤 세상 사람들은 인간이 원숭이로부터 진화되어 있다든가 아니면 우연히 만들어졌다는 그런 존재로 얘기하는 사람도 있습니다. ผู้คนในโลกนี้นะครับมักจะกล่าวว่ามนุษย์วิวัฒนาการมาจากลิงหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 그러나 성경은 분명히 말씀하시기를 하나님의 형상을 따라 인간이 창조되었고 하나님께서는 하나님의 능력을 우리에게 주시고 고귀한 존재로 구별하여 창조하셨다고 말씀하십니다. แต่ว่าพระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระองค์และพระองค์ทรงประทานฤทธานุภาพของพระองค์ให้แก่เราและทรงสร้างเราให้เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าและเฉพาะเจาะจง 흔히들 인간이 사는 목적은 행복을 추구하기 위함이라고 얘기합니다. ก็มีผู้คนทั่วไปนะครับก็จะกล่าวกันว่าจุดประสงค์ของการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อการแสวงหาความสุข 결혼하거나 공부를 하는 목적도 돈을 벌고 출세하는 목적도 행복하게 사는 데 있다고 생각합니다. ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการเรียนการหาเงินหรือว่าการประสบความสำเร็จสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็เพื่อชีวิตที่มีความสุข 그런데 놀랍게도 선진국일수록 잘 사는 지역에 사는 사람들일수록 사사율이 높다고 합니다. แต่น่าแปลกใจนะครับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือว่าพื้นที่ที่ร่ำรวยอัตราการฆ่าตัวตายกลับสูงยิ่งขึ้น 물질이 많다고 해서 행복이 보장되는 것은 아니라는 것입니다. ดังนั้นนะครับหมายความว่าความมั่นคงทางวัตถุไม่ได้ประกันว่าสิ่งต่างๆที่มากมายเหล่านั้นจะมีความสุข 성경에 기록된 인물 중에 세상에서 아주 최상의 삶을 누린 사람이 있다면 아마 솔로몬 왕을 우리는 생각할 수 있을 것입니다. ในบรรดาบุคคลที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะครับผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหราที่สุดก็คงจะเป็นกษัตริย์ซาโลมอน 이 솔로몬 왕은 화려한 그런 부하로 꾸며진 그런 왕국에 살고 가장 화려한 옷, 그다음에 최고의 요리사가 만든 그런 음식을 먹었을 뿐만 아니라 많은 처와 처를 있었고, 그다음에 시집을 두는 많은 여자들이 있었습니다. กษัตริย์ซาโลมอนนะครับอยู่ในพระราชวังที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติใช่ไหมครับห้อมล้อมด้วยเสื้อผ้าที่หรูหรามากมายมีอาหารชั้นเลิศและมีภรรยาและนางสนมคอยรับใช้อย่างมากมาย 그러나 그가 특히 마지막 쓴 그 전도서에 보면 모든 것이 헛되다라고 이야기하고 있습니다.
แต่ในพระธรรมปัญญาจารย์นะครับที่ท่านได้เขียนไว้ท่านได้กล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนอนิจจัง 사람들이 돈과 명예와 권력이 있다 해도 행복하지 못한 이유가 어디에 있습니까? แล้วทำไมผู้คนที่มีเงินผู้คนที่มีชื่อเสียงผู้คนที่มีอำนาจมากมายเนี่ยก็ไม่มีความสุข 왜 사람들이 원하는 것을 얻어도 행복하지 못한 이유가 어디에 있습니까? แล้วทำไมแม้แต่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาแล้วก็ยังไม่มีความสุขอีก 그것은 바로 하나님과 분리되어 있기 때문입니다. นั่นก็เพราะว่าเขาได้แยกออกจากพระเจ้านั่นเอง 그리고 삶의 목적을 상실했기 때문입니다. เพราะพวกเขาสูญเสียเป้าหมายหลักของชีวิตของเขา 꿀꿀꿀 하는 그런 동물들은 먹을 것과 쉴 것만 있으면 만족해야 합니다. ถ้าเกิดเรามองดูในสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์ก็จะพอใจเพียงแค่มีอาหารและมีที่พักผ่อนนั่นเอง 그러나 우리 사람은 하나님이 창조하신 영적인 존재입니다. แต่มนุษย์เหล่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่พระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมา 하나님과 함께 할 때만 비로소 행복할 수 있는 것입니다. ดังนั้นสิ่งสำคัญนั้นก็คือเมื่อเราอยู่ร่วมกันกับพระเจ้าเท่านั้นจะทำให้มนุษย์พบกับความสุขที่แท้จริง 보통 애기들이 부모와 떨어지게 되면 아무리 좋은 음식이나 좋은 장난감 줘도 부모가 없으면 울고불고 난리를 칩니다. เหมือนกันกับเด็กๆใช่ไหมครับเด็กๆทั่วไปถ้าเกิดแยกจากพ่อแม่ถึงแม้ว่าใครจะมีของเล่นมีขนมอะไรมาเด็กๆก็ยังร้องไห้อยู่ดี 그렇습니다. ใช่ไหมครับเป็นเหมือนกันใช่ไหม 우리 인간은 하나님 안에서 살 때 행복할 수 있는 것입니다. เพราะว่าเหมือนกันเด็กๆแยกจากพ่อแม่มนุษย์เราก็เหมือนกันจะมีความสุขได้เมื่อมีชีวิตอยู่กับพระเจ้า 그렇다면 하나님께서 우리 인간 속에 하나님 형상을 넣어두신 이유가 무엇일까요? แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุใดพระเจ้าจึงประทานพระฉายาของพระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตมนุษย์เราทุกคน 그것은 하나님의 형상은 하나님의 성품을 말하는 것인데 พระฉายาของพระเจ้านั้นหมายถึงอะไรนั่นก็หมายถึงลักษณะของพระเจ้า 하나님께서가 가장 아름다운 믿음, 소망, 사랑의 성품이 우리 인간에게 있다는 것입니다. ดังนั้นลักษณะที่งดงามที่สุดที่พระเจ้ามีนั่นคืออะไร ความเชื่อ ความหวังและก็ความรักพระองค์ได้ทรงมอบไว้ให้กับในมนุษย์เราทุกคน 그런데 우리가 우리 안에 있는 이런 아름다운 하나님의 성품을 잊고 살면 공허한 삶을 살게 됩니다. แต่ว่าถ้าหากเราลืมลักษณะอันงดงามของพระเจ้าที่มีอยู่ในเราแล้วชีวิตของเรานั้นก็จะมีแต่ความว่างเปล่า 그렇다면 하나님이 나를 이 세상에 보낸 이유, 나의 그 존재 이유는 무엇일까요? เราลองคิดกันดูไหมครับว่าเหตุใดพระเจ้าจึงส่งเราเข้ามาในโลกนี้ มีเหตุผลอะไรที่เราได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ 사람들은 자신의 존재 이유에 대해서 심각하게 고민하기도 합니다. ก็มีผู้คนมากมายนะครับคิดอย่างจริงจังถึงเหตุผลของการดำรงอยู่ในโลกนี้ 창세기 1장 28절 한번 เดี๋ยวเรา 읽어보겠습니다. อ่านในพระวจนะข้อต่อไปด้วยกันนะครับจากปฐมกาลบทที่1ข้อที่28 1 2 3จงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในท้องฟ้ากับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด 예, 하나님께서 나를 창조하신 이유가 바로 여기에 있습니다. และนี่นะครับก็คือเหตุผลที่พระเจ้าทรงสร้างเรามา 하나님은 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스리는 그런 축복 속에 우리들에게 그 창조의 이유를 부여해 주셨습니다. และเหตุผลในการที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์เรานั้นก็คือเพื่อให้เรามีลูกดกจะมีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินมีอำนาจและครอบครองและนี่คือความพร 그런데 이러한 축복을 누구에게 주셨습니까? และพระองค์ได้ทรงประทานสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับใครนะครับ 바로 우리 하나님의 형상을 따라 창조된 사람에게 주셨습니다. ใช่แล้วครับพระองค์ทรงประทานให้กับมนุษย์ที่พระองค์สร้างขึ้นตามพระฉายาของพระองค์นั่นเอง 그런데 마지막에 보게 되면 세상과 생물들을 사랑으로 다스리는 그런 임무까지 우리에게 주셨습니다. และสุดท้ายนะพระองค์ได้ทรงมอบหน้าที่ให้เราที่จะปกครองโลกและสรรพสิ่งด้วยความรัก 사랑이라고 하는 그 말 중에는 5가지 신비로운 말이 있습니다. ว่ากันว่านะครับความรักนะครับมีความลึกลับอยู่ 5 ประการ 첫째, 사랑은 나누어질수록 많아진다고 합니다. ประการที่1นะครับความรักยิ่งแบ่งปันความรักยิ่งเพิ่มพูน 사랑은
사람은 받으려고만 하면은 멀리 도망간다고 합니다. ประการที่สองนะครับหากที่เราจะรับความรักอย่างเดียวความรักก็จะยิ่งห่างไกลจากเราไป 사람은 절대로 공격식을 당하지 않습니다. ประการที่สามความรักไม่สามารถที่จะถูกขโมยไปได้ 사람은 돈만으로는 얻을 수가 없습니다. ประการที่สี่ความรักไม่อาจได้มาด้วยเงินทองเพียงอย่างเดียว 마지막 다섯 번째, 사랑은 인생을 고치는 투표약이라고 이렇게 표현한 사람이 있습니다. ประการที่ห้าความรักคือยาที่จะรักษาชีวิตได้ผลดีที่สุด 그러면 누가 사랑을 나눠줄 수 있을까요? ดังนั้นนะครับใครกันนะครับที่จะสามารถแบ่งปันความรักเหล่านี้ได้ 요한일서 4장 16절을 함께 읽어보겠습니다. เดี๋ยวให้เราอ่านใน1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 16ด้วยกันครับ1 2 3 예, 그렇습니다. 사랑을 풍성히 받아본 사람만이 사랑을 나눠줄 수 있다고 하고 있습니다. ใช่แล้วนะครับคนที่ได้รับความรักอย่างล้นเหลือจะสามารถแบ่งปันความรักได้ แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ใครครับ 그런데 우리의 믿음이 잘 자라지 않는 이유는 믿음의 첫 출발점이 하나님이 나를 사랑하는 그 사랑을 인정하지 못하기 때문입니다. เหตุผลที่ความเชื่อของเราไม่เติบโตเพราะจุดเริ่มต้นของความเชื่อคือ เราไม่ยอมความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรานั่นเอง 이 모든 문제는 내 안에 있습니다. ดังนั้นปัญหาทั้งหมดอยู่ที่ไหนปัญหาอยู่ที่ตัวเรานั่นเอง 내가 정말 사람들에게 뜨거운 생명의 복음을 전할 준비가 되어 있는가 하는 그런 문제가 있습니다. ดังนั้นนั้นใช่แล้วนะปัญหาก็คือฉันพร้อมที่จะที่จะประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจร้อนรนคือปัญหาเราได้รับความรักแล้วเราไม่แบ่งออกไปนั่นเอง 시대가 바뀐 것 같아도 사람이 변한 것 같아도 마음에 불이 있는 성도는 전도를 하지 않는 것을 견디지 못하게 되는 그런 상황. ถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปผู้คนมากมายเปลี่ยนแปลงไป แต่ผู้ที่เชื่อที่มีไฟในใจแต่ไม่ยอมที่จะออกไปประกาศ เชื่อแน่ว่าคนที่มีใจมีความรักจะออกไปประกาศข่าวประเสริฐอย่างแน่นอน 마귀는 종종 우리에게 귓속말로 이렇게 얘기합니다. 사람은 혼자 갈까? 혼자 가는 거야. 그것이 인생이냐? 라면서 속일 때가 있습니다. มานะครับก็จะคอยกระซิบอยู่ในหูของเราว่ามนุษย์นั่นมาเพียงลำพังจากไปเพียงลำพังนั่นแหละคือชีวิต 아닙니다. ไม่เป็นอย่างนั้นเลย 인생은 혼자 왔다 혼자 가는 것이 아닙니다. ชีวิตนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาเพียงลำพังแล้วก็จากไปเพียงเท่านั้น 인생은 하나님의 축복 가운데 태어나고 하나님의 축복 가운데 살아가며 하나님의 축복 가운데 영생을 얻는 것이라고 말씀하고 계십니다. เพราะว่าพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าชีวิตเกิดขึ้นมาจากพระพรของพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในพระพรของพระเจ้าและได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระพรของพระเจ้า 나를 만드신 하나님은 하나님의 형상을 내 안에 두어 창조하시고 인생은 사랑으로 다스리는 것이라고 이렇게 말씀하고 계십니다. พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราทรงวางพระฉายาของพระองค์ไว้ในเราตรัสว่าชีวิตคือการปกครองด้วยความรัก 그렇습니다. 인생은 사랑을 나누어주는 것입니다. ดังนั้นชีวิตคือการแบ่งปันความรักนั่นเอง 그럴 때 주님과 함께 할 때 문제가 해결되고 운명이 바뀌며 마침내 세상을 다스리는 그런 지도자가 될 수가 있습니다. ดังนั้นเมื่อเราอยู่กับพระเจ้าปัญหาต่างๆก็จะถูกแก้ไขโชคชะตาก็จะถูกเปลี่ยนแปลงและเราจะกลายเป็นผู้ที่ปกครองโลกนี้ 요한복음 3장 16절을 함께 읽어보도록 하겠습니다. เดี๋ยวให้เราอ่านจากพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 ด้วยกันนะครับ 1 2 3 하나님이 왜 이처럼 나를 사랑하십니까? ลองคิดดูสิครับแล้วทำไมพระเจ้าถึงรักพวกเราเช่นนั้น 사랑을 받은 사람만이 사랑으로 다스릴 수 있기 때문입니다. เพราะว่ามีผู้ที่ได้รับความรักเท่านั้นที่จะสามารถปกครองด้วยความรักได้ 때때로 세상을 흔들기도 하고 흔들리는 세상 속에서 기쁨을 누리지 못하였다면 오늘 이 자리에 여러분은 참 잘 오셨습니다. หากในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราเคยหวั่นไหวตามโลกนี้ไปไม่พบกับความชื่นชมยินดีในโลกนี้ที่เปลี่ยนแปลงเราได้มาถึงทางแล้วในวันนี้ 이 시간
나를 사랑으로 품어주시는 예수님의 분명한 음성 듣기를 원합니다. ในเวลานี้ขอให้เราที่จะได้ยินเสียงของพระเยซูคริสต์ที่โอบกอดเราด้วยความรักอย่างชัดเจน 나는 내가 세상 속에서 모든 문제마다 해결되는 그런 사랑으로 서기를 원한다. พระองค์ปรารถนาให้เจ้ากลายเป็นผู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างในโลกนี้ได้ 세상 속에서 운명을 받고 살아가는 그러한 사람들로 서기를 원한다. ปรารถนาให้เราที่จะเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาในโลกนี้ได้ 나는 내가 세상을 사랑으로 다스릴 수 있는 지도자가 되기를 원한다. พระองค์ปรารถนาให้เราที่จะเป็นผู้นำที่สามารถปกครองโลกนี้ด้วยความรัก 이런 말씀이 들렸으면 합니다. หากในเวลานี้ใครที่กำลังต้องคิดอยู่กับชีวิตของเรา 이 시간 인생을 고민하는 분이 있다면 เมื่อเราได้คิดดูในชีวิตของเราแล้วจริง 주님께 여러분의 인생을 맡겨보시기 바랍니다. ๆ ขอให้เราที่จะได้มอบชีวิตของเรานี้ไว้กับพระเจ้า 엄마 손을 잡고 하는 어린이를 걱정하지 않습니다. 염려하지 않아요. เหมือนกับเด็กๆใช่ไหมครับที่จับมือคุณแม่ไว้เขาก็จะเดินไปอย่างไม่วิตกกังวลใด 왜냐하면 엄마를 믿고 맡기고 싶기 때문입니다. ๆเพราะว่าเด็กๆนั้นก็มั่นใจในคุณแม่ของเขา 맡기는 것이 행복의 조건입니다. ดังนั้นเมื่อเราได้วางใจเราก็จะมีความสุข 그런데 나이가 들수록 다른 사람에게 맡기지 못합니다. แต่ว่าเมื่อเรายิ่งโตขึ้นไปใช่ไหมครับเรายิ่งไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้เลย 이렇게 맡기지 못하니까 염려하고 근심하면서 살게 되는 것입니다. เมื่อเราไม่สามารถที่จะไว้ใจใครในโลกนี้ได้ชีวิตของเราก็จะอยู่อย่างกังวลและกุ้มใจนั่นเอง 빌보서 4장 6절에 7절 한번 읽어보도록 하겠습니다. เดี๋ยวให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าจากฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6ถึง7ด้วยกันครับ1 2 3예, 그렇습니다. ใช่แล้วนะครับเป็นไปเช่นนั้นอย่างพระวจนะจริง 결국에 참 평화는 맡기는 사람이 누릴 수 있는 그런 축복입니다. ๆสุดท้ายแล้วสันติสุขที่แท้จริงก็คือพระพรที่มีได้เฉพาะผู้ที่วางใจในพระเจ้าเท่านั้น 하나님께 나의 인생을 맡기십시오. เพราะว่าพระเจ้าเราวางใจในพระเจ้าเราก็ถึงเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ 오늘 예배에 나오신 여러분들을 진심으로 사랑하고 축복합니다. และอาจารย์นะครับขอมอบความรักและการอวยพรแก่ผู้ที่มานมัสการในวันนี้ด้วยใจจริง 기도하겠습니다. ขอให้เราร่วมใจกันในพิธานด้วยกันครับ 사랑의 하나님, 오늘 거룩한 성일의 예배당에 나와서 예배드리기 쉽게 하신 것에 감사를 드립니다. พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรักขอขอบคุณพระองค์ที่ในวันบริสุทธิ์นี้ข้าพระองค์สามารถมานมัสการพระองค์ในพระวิหารนี้ด้วยกัน 하나님 형상대로 지으심을 받은 우리들은 사랑을 나누며 살아가는 데 없어서 ขอพระองค์ทรงโปรดให้ผู้ที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระองค์มีชีวิตที่แบ่งปันด้วยความรัก 세상 근심 걱정 모든 것을 주님께 맡기는 삶이 되도록 인도하여 주옵소서. ขอทรงนำให้เราดำเนินชีวิตโดยมอบทุกความกังวลของเราในโลกนี้ไว้กับพระองค์ 말씀을 배우고 기도하는 생활을 할 수 있도록 인도하여 주옵소서. ขอทรงนำให้เรามีชีวิตที่จะเรียนรู้พระวจนะและผ่านเสมอ 늘 감사하는 생활이 되도록 인도하여 주옵소서. ขอให้ทรงนำเรามีชีวิตที่เปี่ยมด้วยการขอบคุณอยู่ตลอดเวลา 예수님의 존귀하신 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานในนามอันทรงเกียรติของพระเยซูคริสต์อาเมน 아멘. ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์มิวชันนะคะที่นำพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันแล้วก็หนุนใจให้กับเราในเช้าวันนี้นะคะค่ะรายการต่อไปก็จะเป็นการถวายทรัพย์นะคะอธิษฐานเผื่อทรัพย์น้องนิ้งนะคะแล้วก็เพลงพิเศษระหว่างถวายทรัพย์น้องฟางน้องดาแล้วก็น้องฟ้านะคะขอเชิญได้เลย 주
นมัสการกับเราในเช้าวันนี้นะคะก็คุณพระเจ้าที่นำเราทุกคนได้เข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอประกาศถึงรายการอาทิตย์หน้านะคะนมัสการในผ่านตามที่พระเยซูตรัสสอนแล้วก็อ่านพระคัมภีร์เทศนาถวายทรัพย์และอธิษฐานเผื่อทรัพย์น้องดานะคะแล้วก็เพลงพิเศษระหว่างถวายทรัพย์พิธานชัยแล้วก็เฟรมนะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอเชิญอาจารย์เองชาในการขอพระพรให้กับเราทุกคนค่ะ 기도하시겠습니다. 지금은 성부, 성자, 성령의 거룩하신 이름 안에 오늘 이 예배당에 나와서 함께 예배드리며 특별히 하나님께로부터 저희들이 하나님의 형상을 받아 지은 인간의 것을 깨닫게 하심을 감사드리며 이 시간 이후로 저희들이 세상에서 살아가면서 많은 사람들에게 복음을 전하고 또 또한 저희들의 삶이 더 윤택해질 수 있도록 저희들을 인도하여 주시옵기를 간절히 축원하옵나이다. 아멘.